เอาทำอะไรก็ทำพรรษามีการพรรษาจำพรรษาเอาตอนไหนล่ะตอนนี้เหรอเอาตอนนี้เลยฮะตอนนี้ผมตอนนี้วันเข้าพรรษาวันนี้หันหน้าวันนี้พร้อมกันนะหันหน้าลำบากนะเราหันหน้าก็ลำบากนะอย่างนั้นนะหันนี้ก็ลำบากหันหน้าก็ลำบากโอกาสอยู่เฉยก่อนไม่ต้องหันนะไม่ต้องหันหน้าครับอยู่นี่ดีกว่าหนังตรงนี้เลยตรงนี้แหละครับผมไม่ต้องหันเพราะอาจารย์ไม่ต้องหันครับผมตั้งท่านี้ครับนะโมก่อนตั้งนะโมก่อนนะโมตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แล้วอะไรล่ะแล้วอิมัสสมิงอาวาเซอิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิอิมัสสมิงอาวาเซอิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิอิมัสสมิงอาวาเซอิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิแล้วมีอะไรต่อไปเยอะฮะ จะทำวัดกันผม ฮะ ป้าจะทำวัด ไหน จะทำวัดกันผม ไหน ทำวัดพระบรมจารย์ ทำวัดเหรอเอาจะทำก็ทำซะทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาว่า ดาวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเตมหาเทเรปมาเดนะดาวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเตมหาเทเรปมาเดนะดาวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเตเท่านั้นนะอหังขมามิตุเมหิปิเมขมิตบังตอนนั้นละเอาพอแล้วมีอะไรอีก ขอนิสัยผม ขอใส่ขอนะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันเตโหหิอายะสมะโตนิสายวัชชามิอาจาริโยเมพันเตโหหิอายะสมะโตนิสายวัชชามิอาจาริโยเมพันเตโหหิอายะสมะโตนิสายวัชชามินี่โอไปอีกครั้งเลยสาธุพันเตปฏิรูปังสาธุพันเตสัสสาดิเกนะสัมปะเดหิสาธุพันเตอาจตะเกตานิเทโรไมหังพาโรอาหัมปิเทรัสสะพาโรอาจตะเกตานิเทโรไมหังพาโรอาหัมปิเทรัสสะพาโรอาจตะเกตานิเทโรไมหังพาโรอาหัมปิเทรัสสะพาโรเอาละแล้วมีอะไรอีกหมดแล้วนะหมดวันนี้วันเริ่มเข้าพรรษาแล้วนะพระเนรเราให้ต่างองค์ต่างเข้มขวดกวดขันในข้อวัดปฏิบัติกำจัดกิเลสตัวขี้เกียจขี้ค้านออกให้หมดทำความเพียร
ตลอดเวลาเว้นแต่หลับเท่านั้นนะให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติกำจัดกิเลสตัวขี้เกียจขี้ค้านเป็นตัวสำคัญมากทีเดียวให้พากันกำจัดนี้ออกให้ได้อาการประกอบความเพียรตามแต่ความสามารถของผู้ใดอันนี้กำหนดให้ไม่ได้นะประกอบความภาคความเพียรนี้ เอาซะจนคือเอากำลังเจ้าของเป็นประมาณเลยเรื่องความภาคความเพียรบางคืนไม่นอนก็มีประกอบความเพียรตลอดเวลานี่เรียกว่าความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเอาธรรมะนั่นแหละเข้าเป็นหลักเกณฑ์ในหัวใจตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติและไม่ไปไหนด้วยในพรรษานี้เข้าพรรษาที่นี่ไม่ไปแรมวันแรมคืนที่ไหนอยู่นี่เป็นประจำประกอบความภาคเพียรประจำอิริยาบถของตนในบริเวณที่เราจำพรรษานี้นะพากันตั้งอกตั้งใจการประกอบความภาคเพียรเป็นของสำคัญมาก